ในวันที่ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะเรามาลองดูกันที่สะพานท่าเรือไออาร์เมื่อคืนฝนตกหนักดูตารางน้ำแล้วน้ำตายอยู่ตอนนี้น้ำกำลังน้ำนิ่งกำลังขึ้นมันลงเต็มที่6 โมงเช้านะขณะนี้เวลา7 โมง 35 นาทีจมทรายเลยดูคราวที่แล้วเรามาได้หมอปลานิลคล้ายๆปลานิลทะเลในจุดบริเวณนี้แหละอันนี้เราเลยมาซ้ำหมายเดิมกันนะจ๊ะเจ้าแวบนี่เลยกำลังดีให้ตกแถวนี้แหละโอเคน้ำสวยเบ็ดที่ใช้ก็เป็นตาเบ็ดเบอร์เล็กนะจ๊ะเบอร์ถ้าเป็นปลาทรายถ้าตกปลาทรายก็เบอร์14เล็กสุดเบอร์14แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นเบอร์10นะเป็นตกปลานิลทะเลตกปลาเล็กถ้าปลาใหญ่ก็ตีไปลึกๆแช่ไว้แต่เราไม่แช่นะจ๊ะเหยื่อก็เป็นกุ้งกับปลาหมึกยักษ์กุ้งฝอยเดี๋ยวลองเทสกุ้งฝอยก่อนเลยกุ้งฝอยกุ้งน้ำจืดนั่นแหละลองดูว่าปลากุ้งน้ำจืดมาตกปลาทะเลจะได้ไหมอย่างคราวที่แล้วมาตกรู้สึกว่ากุ้งฝอยมันจะไอ้นี่ไปมันลุยง่ายปลาตอดแป๊บเดียวขาดหมดนี่เราก็เลยพี่ก็เลยทำการแช่เกลือมาเลยครับผมตึกเดียวหายเลยตึกคำเดียวหายเลยก็แสดงว่าหมดแล้วตึกเงียบรู้สึกว่าวันนี้เงียบเราก็เลยตกกับหนวดปลาหมึกกันหนวดปลาหมึกยักษ์ตัวแรกจะเป็นปลาอะไรนั้นเดี๋ยวลองรับชมกันดูมาแล้วครับตัวแรกเป็นปลาอะไรไอ้เหี้ยหลุดหลุดเห็ดงงเลยอ่ะโอ้โทษทีลอกอยู่ไหมยังโหลดได้มาแล้วเนี่ยตะกั่วจะติดหิน
อ๋อพี่หลุดว่ะตัวแรกพี่หลุดอยู่หน้านี่เองเซ็งเลยน่าจะเป็นปลานิลทะเลเหมือนเดิมเงียบจ่อยนี่แหละเขาก็มาเก็บหอยแมงภู่กันไงลองดูนี่ครับสะพานใต้สะพานในตอนน้ำลงใช่สายขาดหมดแล้วเรื่องระบบบลูทูธเลยนะเหวี่ยงเหรอลองดูมีนะเห็นนะน้าเขาเหวี่ยงแหครับภาคโน้นมันไม่เหมือนแบบนี้ไงเฮ้ยเอาได้เว้ยดูเขาเหวี่ยงปุ๊บเขาได้เทียบเลยดูนะเขาได้ปลาอะไรเฮ้ยเหวี่ยงไม่ไกลเลยครับอยู่ใกล้ๆปูไอ้กุ้งนี้ได้น้ำก่อยครับนี่ครับใบขนุนให้เบี่ยงง่ายจังในน้ำก่อยมีปลาน้ำจืดด้วยครับมันน่าจะมากับน้ำดีเพราะนี่ไงเหมือนปลานิลอยู่ในทะเลใช่ไหมปลานิลเขาเนี่ยเหมือนปลานิลน้ำจืดเลยโอ้หมานหนึ่งครับเนี่ยง่ายๆเลยเขาได้ปลานิลนะเฮ้ยกลับไปเอาแหเปล่าวะ
ฮ้ยติดอีกแล้วไม่ไหวอะตกน้ำก่อยว่ะดูเขาเหวี่ยงให้ง่ายๆเลยครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะแล้วก็น้ำทะเลน้ำจืดมันไหลลงมาทะเลปลาก็เลยมาตามน้ำนะครับนี่เห็นปลานิลปลาดุกนี่ปลาอะไรเนี่ยมีสดๆเลยครับโอ้เจอแล้วมาทะเลเช้านี้เจอปลากระดีฮะ เป็นน้ำจืดแล้วครับเป็นน้ำก่อยอ่ะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนะได้2 ตัวแล้วอันนี้ปลาทะเลไอ้ปลาน้ำจืดมาอยู่ในทะเล